the conference sharing ideas with peers นะคะเราก็จะกล่าวถึงเรื่องบุคคลกลุ่มหนึ่งชื่อว่า introvert person บุคคลเหล่านี้ก็คือคนที่ใครๆมองว่าชอบเก็บตัวไม่เข้าสังคมบุคคลที่เงียบสงบและรอบคอบนะคะคือก็มีข้อดีนะ introvert เนี่ยคำจำกัดความพื้นฐานนะคะของเขาก็กล่าวว่าชอบสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นน้อยที่สุดนะและพวกเขาต้องการเวลาที่อยู่เพียงลำพังในการเติมพลังนะคะซึ่งตรงข้ามกับบุคคลอีกประเภทหนึ่งชื่อว่า extrovert คนเหล่านี้จะเป็นคนที่เติมพลังด้วยการอยู่ร่วมกับผู้อื่นเยอะๆนะคะก็ตรงข้ามกันเลยนะคะดังนั้นก็จึงมีคนหัวใสคนหนึ่งจัดงานประชุมวิชาการขึ้นมานะคะชื่อว่า Networking for Introverts The Right Environment for All Attendees to Network Successfully Introverts Included นะคะเป็นการประชุมวิชาการที่ส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ที่ชอบเก็บตัวทั้งหลายนะคะกล้าเข้าสังคมและส่งเสริมให้มีการจัดเครือข่ายกันอย่างจริงจังหลังงานเลิกนะเป็นงานที่ได้รับประโยชน์นะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จดีนะคะคนที่เรียนไปแล้วคงเห็นแล้วว่าแค่คำว่า WHEN นำมาซึ่งการสร้างเครือข่ายที่ใช้ได้จริงเพียงแค่เชื่อมต่อผู้คนเหล่านั้นด้วยคำว่า work นะมาจาก W ใช่ไหมคะ W คือ work H นะคะมากลายเป็นคำว่า hobby E คือ education แล้วก็ N คือ network นะคะก็จะทำให้ทุกคนรู้สึกได้รับการ empowered and inspired นะคะเกิดมีแรงพลังและแรงบันดาลใจขึ้นทันใดนะคะหัวข้อถัดมาใน Unit 4 ก็คือ How to start a conversation ก็คล้ายๆกับการนำ self introduction มาต่อยอดให้มีความพิเศษเพิ่มขึ้นนะคะและก็มีการแลกเปลี่ยนนามบัตรกันไว้เพื่อให้ได้เป็นเครือข่ายกันในการภายหน้านั่นแหละค่ะนะพัฒนาคำถามคำตอบพื้นๆเกี่ยวกับตัวตนไปสู่การเป็นบุคคลในวงการที่เป็นมืออาชีพยิ่งขึ้นนะคะเคล็ดลับก็คือให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองและไม่ลืมที่จะถามข้อมูลของคนอื่นที่คุณพูดด้วยนะคะเขาบอกว่าผู้คนเนี่ยผูกพันกันผ่านประสบการณ์ร่วมกันนะและวิธีที่ดีที่จะแนะนำตัวเองก็คือการอ้างอิงถึงความสนใจของคุณในการประชุมฉันสนใจอันนี้คุณมาทำอะไรคุณมาสนใจอะไรเนี่ยเราจะได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกันแทนที่จะแนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรตำแหน่งงานอะไรต้องแนะนำให้เพิ่มไปกว่านั้นอีกว่าบริษัทคุณมุ่งเน้นว่างานที่คุณทำนั้นน่ะให้บริการกับใครจากนั้นเราก็หารกล้าขึ้นมาเป็นผู้นำเสนอค่ะและเตรียมพร้อมไว้เลยเพื่อนำเสนอเสร็จมีใครมาถามคำถามเด็ดๆที่เราตอบไม่ได้นะคะใน sample presentation when you don't know an answer นะคะทำยังไงเหรอคะมีขั้นตอนอยู่2สเต็ปนะคะที่จะต้องจำไว้แม่นๆเลยนะคะสเต็ปแรกนะคะถ้าเกิดใครมาถามคำถามที่เราตอบไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่าคุณถามคำถามได้เด็ดนะคะแล้วก็ให้เขารู้สึกว่านะดีง่ายมากเลยคือคุณตอบไปว่า good question นี่เป็นคำถามที่ดีนะคะ thanks for the question thanks for your question อะไรแบบนี้ขอบคุณที่คุณส่งคำถามดีๆมาให้นะคะสเต็ปที่2ก็คือคุณต้องยอมรับว่าคุณไม่สามารถตอบคำถามได้แต่คุณต้องทำอย่างมีชั้นเชิงและเป็นมืออาชีพนะคะคุณก็ต้องพูดกลับไปว่า to be perfectly honest I'm afraid I don't have an answer for you but let me get back to you with an answer by tomorrow is that alright นะคะก็มีความหมายว่าพูดตรงๆนะฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีคำตอบให้คุณค่ะแต่ให้ฉันติดต่อกลับไปพร้อมคำตอบภายในวันพรุ่งนี้ได้ไหมคะทำนองเนี้ยนะคะหรือพูดว่า why don't you leave me your contact information and I will have an answer for you by tomorrow นะคะก็ทำไมคุณไม่ทิ้งข้อมูลติดต่อของคุณไว้ให้ฉันล่ะคะจะมีคำตอบให้คุณภายในวันพรุ่งนี้นะ
นะคะแบบนี้เลยหัวข้อถัดไป how to answer any question in English นะคะก็ไม่ว่าใครจะถามคำถามอะไรมาคุณก็จะต้องคิดเข้าไว้คิดว่ามีอยู่2สเต็ปนะคะสเต็ปที่1นะคะบอกว่าคุณจะต้องสร้างวิธีการที่จะคิด WH question นะคะมีวิธีการคิด WH question 5 ตัว who what when where and why นะคะใครอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนและทำไมนะเวลาใครพูดอะไรกันมาถามอะไรกันมาเราก็คิดถึงเรื่องนี้เป็นคำถามออกมาในใจนะคะ Step 2เราบอกว่ากำหนดคำตอบจากที่เราคิด who what when where why อะไรนะเมื่อกี้ที่บอกไว้เนี่ย5ข้อเนี่ยนะคะกำหนดคำตอบให้ไอ้5คำถามที่คิดนะคะเท่านี้เองค่ะเราก็จะดูเป็นคนในพื้นที่ที่รู้ลึกรู้ดีถามกี่ทีก็มีคำตอบแล้วค่ะนะคะแต่ถ้าคุณต้องมาเป็นคนถามบ้างล่ะเรื่องง่ายๆที่บางรายก็ยังไม่รู้นะคะวิธีตั้งคำถามอยู่ในหัวข้อ asking questions in English question structure มีวิธีการ4ขั้นตอนตามนี้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวดูได้ในตารางเลยนะคะทำตารางไว้ให้ดูเรียบร้อยสบายมากก็เรียงเป็นช่องแรกเลยนะคะก็เป็นพาร์ทแรกเป็น question work นะ who what when where why how often how long how much เรียงไว้เลยเราจะถามด้วยคำถามแบบนี้อันดับที่2ที่ไล่เรียงลงมานะคะก็จะได้เป็นพวก auxiliary verb หรือ helping verb ก็แปลว่ากริยาช่วยทั้งหลายเราก็เอามาใส่ไว้เป็นช่องที่2นะรวบรวมทั้งหมดเรามาเรียงไว้นะคะอันช่องที่3ถัดมานะคะก็เป็น subject ค่ะคือประธานในที่เราจะต้องการจะถามประโยคเนี่ยเราจะมีประธานใครเป็นประธานนะคะ I you we they หรือจะเป็นคำนามเป็นอะไรก่อนแล้วแต่นะคะหลังจากนั้นก็เอาไปบวกกับ main verb นะคะคือกริยาหลักนะคะก็หลังจากที่เราได้ช่องต่างๆมาตามนี้เรียบร้อยนะเราก็จะมีquestion word ตามด้วย auxiliary verb ตามด้วย subject ตามด้วย main verb เท่านี้เองพอเวลาเราจะใช้ก็เรียงตามลำดับแบบนี้แล้วก็เลือกคำออกมาช่องละคำเอามาเรียงต่อกันนะคะทีนี้พอมาเรียงต่อกันเสร็จปั๊บปรับให้ถูกว่าประธานตัวไหนใช้กริยาแบบไหนเราก็จะได้ประโยคคำถามแล้วค่ะเช่น who is he ใช่ไหมเป็น he ต้องใช้ is ใช่ไหม what does he do how are you ไปก็ว่าไปนะหรือจะมาแบบไม่มี question word ก็ได้เช่น is he studying English are you okay อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะส่วนเวลาตอบก็เลือกใช้กริยาช่วยให้ตรงกับคำถามที่เขาถามมานะคะเช่นเขาถามว่า do you speak Thai เราก็ต้องตอบเราฟังดู do you speak Thai คำตอบก็คือ yes I do หรือ no I don't ใช่ไหมต้องใช้ตัว verb to do มาช่วย can you swim yes I can no I can't นะ will you come home yes I will no I won't อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะและหัวข้อสุดท้ายที่มีความหมายกับทุกชีวิตนะคะ what is critical thinking and reasons why it is important นะคะดูตามตารางก็จะรู้ว่าการคิดเชิงวิพากษ์นะคะ critical thinking คือความสามารถในการนำข้อมูลที่คุณได้รับมาจากการสังเกตการอ่านการได้ยินและประสบการณ์จากนั้นจึงผ่านการตั้งคำถามการวิเคราะห์การทำความเข้าใจแล้วก็มาสังเคราะห์หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองอะไรต่างๆแล้วก็มาจำลองข้อมูลที่มีข้อมูลอย่างดีนั้นแล้วก็เป็นแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เข้ากันได้ดีหรือใช้งานได้จริงนะคะนี่หัวความหมายยาวนะส่วนความสำคัญทำไมมันสำคัญในตารางครูให้ไว้เรียบร้อยแล้วทั้งหมดเป็นทั้งหมด7ข้อนะคะไปดูตามตารางแล้วก็มีคำแปลพร้อมโอเคนะคะเพราะฉะนั้นบทนี้ก็จบอย่างมีความคิดนะคะอย่าลืมไปทำคำถามท้ายบทด้วยนะคะสวัสดีค่ะ